ที่ไหนดีวะเจ้าเดี๋ยวจะเล่นงานกูอย่าดีกว่าเบื่อจังเลยเกิดมาตัวใหญ่ไปไหนก็อึดอัดเกิดมาตัวเล็กก็ไม่ดีแล้วขึ้นบนไม่ได้ขึ้นโซฟาไม่ได้เหมือนกันแหละว่าเบื่อไอ้2 ตัวนี้จริงๆว่ะอะไรนักหนาเนี่ยแม่ดูสิหนูก็หนีจังเพื่อนอย่าเธอฉันไม่โกรธเธอหรอกเธอจะลงมาไหมลงมาเดี๋ยวนี้เลยตีกันอยู่ได้จะหลับจะนอนอะไรนักหนาเนี่ยฮะมา